แถมมาหนึ่งละแซมเป็นแถมดีๆแถมเป็นกรอบๆทั้งนอกกันขัดไปขัดอยู่หอมก็หอมเองว้าว3 คนกินเป็ดตัวหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเชื่อลูกกินยุบวันนี้อากาศดีเด้เนาะสิพากันไปตลาด ไปเบิ่งอาหารการกินว่าสิเฮ็ดยังเด้สิไปเอายังมากินอ้ายสเปเอาเป็ดไปบังกุ้งเป็ดมาเป็นกุ้งมาปิ้งลองเบิ่งกุ้งใหญ่เนาะ ตลาดกาบ่ไกลประมาณ2 นาทีหน่อยเนาะ2-3 นาทีนี่แหละ ฮอดแล้วตลาดนะมีครบหมดเลยอยู่แถวนี้ตัวใหญ่หรอตัวแก่ๆนี่ลูกเอาละเอาจักวีอยู่ดีกระเจ้าห้องป่วยไทยบ้านหน้านะไอเสี่ยวกุ้งใหญ่ปะเป็นไงเอากุ้งใหญ่ไปปิ้งน้ำซื้อได้แล้วก็เคี่ยวออกมาเลยคนหล่อแล้วได้สำนี้ไปเมื่อกี้เลยได้กุ้งใหญ่สาวไว้ปีมือหน้าเป็ดตัวนึงสาวปิ่นมือนี้เอาปีมาเฮ็ดน้ำมันพักหอมแป้นพักหน่อยพักแพลวคนแล้วก็กล้วย3 หวีเนาะกล้วยแบบบ้านแล้วกล้วยน้ำบ้าโอ้ไอเสี่ยวที่ไข่เอาเยอะเลยเอาตัวมันนะเอาไปใส่เกลือเป็ดบ่ใส่เป็ดออร์แกนิกปลอดสารพิษแต่ว่าที่เราใส่ผักเทียมมันผักเทียมอร่อยแต่มันคือบะหอมดีกว่าอะไรวะที่แล้วใส่จากหัวใส่หัวนึงเลยไม่อ่ะหัวสิไข่ต้องซอยตอนน้อยนิดนึงเนาะเพราะว่าปฐบดมันสิง่ายนิดนึงอันนี้สิบดเอาผักเทียมหัวนึงหัวสิไข่ก็จริงอ่ะเด็ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ใส่สมนี้หอมดีเค้กตัวนี้ก็สิแก่เลยเนี่ยเรียบร้อยบุดเดียวโอ้ยเสร็จเรียบร้อยละใส่น้ำนิดนึงเพื่อมันบดง่ายน้ำก็น้อยหนึ่งสิบ่เพื่อนบดง่ายมาโอเคเรียบร้อยเราจึงเอาเครื่องใส่แต่ละมาเนี่ยเรียบร้อยเปิดไฟเหมือนกันโอ้มันคะแนนตรงนี้นะเห็นปะหอมหัวสีไข่หอมขิงนิดนึงทิ้งลงเลยโอ้ล้างมันก่อนคือล้างก่อนนิดเดียวล้างไม่ได้ดีโอเค
เคเดี๋ยวล้างมือเบิดเดี๋ยวตีนมันก็หัวมันนี่เพราะว่ามันคือว่าแล้วตามคนมักตีนมันกับบุมี่ก็มีแต่สีเอาหัวมันออกก่อนเอาหัวกับตีนมันออกโอ้น้ำโตนี่คือเสียตุ้ยน้ำมันดีเบิ่งดูน้ำมันมันนะคุณนะลอกทิพย์ก็เสียดายไหม สีแบเบิ่งแบทางใดดีวะแบทางหลังวันนี้ละเนี่ยแบแบบสิเตะมันลงปีงสิละมาถกสลดมันนมหอมเกลือบ่จำเป็นใส่แป้งนัวก็ได้โอเควันนี้สิป้าไว้ตู้เย็นจังหน่อยขนาดตอนบ่ายมันจริงๆนะโอเคสีเตรียมเตาแก๊สก่อนเพราะว่าเขาต้องได้เอาอันนี้ออกหมดเนาะเพราะว่ามันจึงไหลนิดนึงสิเป็นตัวนี้เหรอเพราะว่ามันไฟมันบ่แห้งเลยมันติดละอันนี้มันหม้อปิ่นมันเนาะนี่เนาะหม้อจักมันสุกเสร็จโอเคเดี๋ยวเราไปนี่นะความฮอดมันเสียได้เลยนี่200มีอยู่275นี่ละกับ300เนาะยากเลยนี่พอตัวมันอ่อนสิแดดออกดีกันแทงเขาอันนี้มันดีๆได้โอเคปิ่นได้รับอันนี้นะได้อยู่มันปิ่นได้อยู่เนาะอันนี้ถาดมันนี่ก็พอดีเอาน้ำใส่ให้แต่มันตรงน้ำมันจะบ่ตกใส่เครื่องเขาเนาะพาไปสิให้มันแลนโอ้ลงนี่แฮมมาหนึ่งละแซมเป็นแฮมดีๆให้มันกรอบๆทั้งนอกกันขัดไปขัดอยู่หอมก็หอมเองเบิ่งแล้วถ้าผสมเส้นดีอยู่เนาะมันเปื่อยลายเป็ดจนฮักออกก็ขามันนี่ว่าไปเบิ่งเมื่อกี้นี่โอ้ดีเรียกว่าตกใส่ถาดเนาะผมแม่แฮมดีขนาดโอ้พุ่นอ่ะหอมเสียสีซอยไว้เลยปานนี้นะก็เสียจัดผัดกันหน่อยเนาะแล้วพอมันจนฮักไปเบิ่งคิดว่าเสียดายขนาดว่าเสียว่าให้เป็นตกลงเลยตกใส่ถาดเพราะว่ามันเปื่อยดีแล้วดีพุ่นอ่ะตกลงโอ้อ้าวเป็นตาไปอยู่ซะมันนั่นดีขนาดไหนบ่แห้งthere you go cheers looks good let's try it. It was so tender look it fell apart wow I was doing that was barbecueเป็ด you try it first see if you like it look just take a little bit go ahead start eating เอาไหมกินไหมเจลบีคมเจลขมเนาะเจลบีมันเจลบีคม try the duck first yeah duck should be good really tender look
Good job. Yeah. No fat. All the fats are dripping out เว to ดี the ข pan. นาดเลย Mm-hmm. บ่แห้งอีกนะโอ้เจียวก็คักไว้ เด้อ ไม่คือเจียวเห็ดเผ็ดนิดนึงคือนี่นะ Yeah, it's pretty soft. เนี่ยโอ้ เอาปะเวดี เขาอ่อนหน่อยหนึ่งข้าวสารเนาะว่าสิบ่กินข้าวเหนียวมื้อนี้ แต่ว่ามากินแบบนี้แล้วก็โอเคจับออย เหลือเป็ดคือนี่แล้วใส่แต่เกลือกับเครื่องหัวสิไข่ขิงผักเทียมกระดูกมันก็อ่อน เวไล่เป็ดจนหักครึ่งแซ่บแล้ว ปิ่นใส่บาร์บีคิวเกลือของเขาอันว่าขอบใจอะไรเนาะที่ทานผู้ชมติดตามเนาะจะกินข้าวหนึ่งกันอีกมื้อนี้โอ้ยจะน่าพบกันอีกเนาะโอเค ขอบใจ บ๊ายบาย เชียร์ Bye. Soดี สวัสดีทุกท่านเด้อที่หักสม